ถ้าคุณยังจนแสดงว่าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้นะคะในขณะที่คุณยังต้องดิ้นรนกับเงินเดือนที่ใช้เดือนชนเดือนคุณเคยรู้สึกไหมคะว่าชีวิตมันไม่แฟร์คนอื่นดูเหมือนจะมีโอกาสในชีวิตที่มากกว่าในขณะที่คุณต้องเหนื่อยแทบขาดใจเพื่อแลกกับเงินไม่กี่บาทถ้าคุณยังจนอยู่นะคะแสดงว่ามีบางอย่างที่คุณยังไม่รู้ข้อที่1โลกนี้ไม่ได้แฟร์และก็ไม่มีใครแคร์ว่าคุณจะลำบากแค่ไหนนี่คือเรื่องจริงที่โหดร้ายแต่คุณก็ต้องยอมรับนะคะว่าไม่มีใครสนใจหรอกว่าคุณจะเหนื่อยแค่ไหนไม่มีใครแคร์ว่าคุณจะพยายามมากเท่าไหร่มีแต่ผลลัพธ์เท่านั้นที่คนจะให้ความสำคัญคนรวยไม่เคยร้องไห้ให้ใครฟังว่าชีวิตของเขาลำบากยากเย็นขนาดไหนแต่เขาใช้พลังงานทุกหยดไปกับการแก้ปัญหาไม่ใช่การบ่นกับโลกใบนี้ว่ามันเฮงซวยแล้วคุณล่ะคะคุณมัวแต่เสียเวลานั่งบ่นว่าชีวิตมันยากลำบากหรือว่ากำลังหาวิธีในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองถ้าเกิดว่าคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการคร่ำครวญเอาแต่บ่นแทนที่จะลงมือทำต่อให้มีโอกาสทองมากองอยู่ตรงหน้าคุณก็คงจะมองไม่เห็นมันอยู่ดีข้อ2เงินไม่ใช่รางวัลของความขยันนะคะแต่มันคือรางวัลของความฉลาดคุณอาจจะคิดว่าการทำงานหนักจะต้องได้เงินเยอะใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะนั่นคือเรื่องที่โกหกที่ถูกสอนมาให้คุณเป็นคนที่เชื่องคนที่ทำงานหนักที่สุดในโลกคือคนที่มีเงินน้อยที่สุดเพราะพวกเขาถูกใช้แรงงานเหมือนกับเครื่องจักรพวกเขาเป็นฟันเฟืองของระบบที่ถูกออกแบบมาให้ทำงานหนักไปตลอดชีวิตแต่คนรวยล่ะคะพวกเขาใช้หัวไม่ได้ใช้แค่แรงพวกเขาคิดหาทางในการให้เงินทำงานแทนเขาค่ะหรือว่าอาจจะใช้คนอื่นทำงานแทนก็ได้พวกเขาเข้าใจว่ารายได้จะต้องมาจากหลากหลายทางไม่ใช่แค่จากเงินเดือนอย่างเดียวคุณจะต้องเริ่มเรียนรู้เรื่องการลงทุนการสร้างรายได้แบบ Passive Income แล้วก็เลิกคิดว่าการทำงานหนักคือคำตอบของทุกอย่างข้อ3ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสังคมของคนจนคุณก็จะจนตลอดไปจำไว้นะคะว่าคุณคือค่าเฉลี่ยของ5คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดถ้าเพื่อนรอบตัวของคุณคิดแค่เรื่องเงินเดือนคิดแค่เรื่องการหาโปรโมชั่นของถูกคิดแค่เรื่องบ่นว่างานหนักชีวิตแย่คุณก็จะเป็นแบบนั้นค่ะคุณก็จะถูกล้อมด้วยพลังงานของความจนความล้มเหลวและก็ข้ออ้างที่ไม่มีวันพาคุณไปไหนได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากรวยนะคะลองใช้เวลากับคนที่รวยกว่าคุณคุยกับคนที่มองโลกต่างจากคุณอ่านหนังสือของคนที่ประสบความสำเร็จแล้วคุณก็จะเริ่มคิดต่างวิธีในการมองโลกของคุณก็จะเปลี่ยนไปและพฤติกรรมของคุณก็จะเปลี่ยนตามด้วยถ้าเกิดว่าคุณยังอยู่ในกองขี้ของคนที่คิดลบนะคะไม่ว่าใครจะมาบอกเคล็ดลับความรวยกับคุณยังไงคุณก็จะไม่มีวันได้ใช้มันข้อ4ถ้าคุณไม่กล้ารับความเสี่ยงคุณก็จะต้องอยู่กับความจนตลอดไปคุณกลัวเสียเงินกลัวความล้มเหลวกลัวถูกหัวเราะเยาะกลัวการเปลี่ยนแปลงคุณกลัวทุกอย่างยกเว้นกลัวความจนและนั่นแหละค่ะคือปัญหาคนรวยเขาไม่ได้กล้าแบบบ้าบิ่นแต่พวกเขาเข้าใจว่าความเสี่ยงที่คำนวณได้คือสิ่งที่ต้องเผชิญพวกเขาเรียนรู้ที่จะลงทุนลองผิดลองถูกและพวกเขาก็ไม่เสียเวลานั่งกลัวค่ะแต่พวกเขาลุยต่อแล้วคุณล่ะคะคุณเอาแต่คิดว่าแล้วถ้าเกิดฉันทำแล้วล้มเหลวล่ะถ้าคุณมัวแต่กลัวนะคะคุณก็จะอยู่ที่เดิมตลอดไปไม่มีปาฏิหาริย์ไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้มีแต่ตัวคุณเท่านั้นแหละค่ะที่จะต้องก้าวข้ามความกลัวไปให้ได้ข้อ5คนจนชอบหาข้ออ้างส่วนคนรวยจะหาทางออกฟังให้ดีๆนะคะคนจนมักมีข้ออ้างเสมอว่าฉันไม่มีเงินลงทุนฉันไม่มีเวลาฉันไม่มีโอกาสแบบคนอื่นฉันไม่มีใครที่จะมาสอนนี่คือเสียงในหัวของคนที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงคุณรู้ไหมคะว่าคนรวยเขาเริ่มจากอะไรพวกเขาก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนกันค่ะแต่พวกเขาหาทางพวกเขาหาความรู้แทนที่จะหาข้ออ้างพวกเขาทำแม้ว่าจะไม่มีเงินพวกเขาใช้เวลาอย่างคุ้มค่าและที่สำคัญนะคะพวกเขาไม่เคยบอกว่าตัวเองเป็นไปไม่ได้คำว่าฉันทำไม่ได้คำนี้ถือว่าเป็นคำพูดที่ต้องลบทิ้งจากหัวคุณไปซะเพราะตราบใดที่คุณยังพูดคำนั้นออกมาคุณก็ล็อกตัวเองไว้ในกรงแห่งความจนนั่นเองข้อ6
คุณใช้เงินเพื่อสร้างหนี้แทนที่จะสร้างความมั่งคั่งถ้าคุณยังจนมีโอกาสสูงที่คุณจะใช้เงินไปกับสิ่งที่ทำให้คุณจนลงแทนที่จะใช้เงินเพื่อทำให้ตัวเองรวยขึ้นคุณอาจจะกำลังซื้อสิ่งที่อยากได้มากกว่าสิ่งที่ต้องมีและทุกเดือนเงินเดือนของคุณก็ละลายไปกับของไร้สาระที่ไม่เคยช่วยให้คุณก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นมือถือรุ่นใหม่เสื้อผ้าแบรนด์ดังกาแฟแก้วละ200หรือว่าเที่ยวหรูแต่เงินเกลี้ยงตอนสิ้นเดือนสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้นเลยแม้แต่นิดเดียวแต่คุณกลับบอกตัวเองว่าเงินแค่นี้เองหรือว่าชีวิตมันสั้นจะต้องใช้เงินให้คุ้ม คุณใช้เงินหมดไปกับของที่มันเสื่อมค่าแล้วคุณจะรวยขึ้นได้ยังไงจริงไหมคะข้อ7คุณกลัวความล้มเหลวมากเกินไปคุณรู้ไหมคะว่าคนรวยล้มเหลวมากกว่าคนจนหลายเท่าเลยค่ะแต่พวกเขาไม่ปล่อยให้มันหยุดพวกเขาแต่คนจนล่ะคะแค่เจอปัญหานิดเดียวก็ยอมแพ้ว่าฉันทำไม่ได้อะมันเสี่ยงเกินไปเดี๋ยวลองก่อนแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องกลับไปทำงานประจำคุณกำลังพูดแบบนี้กับตัวเองหรือเปล่าคะ ถ้าเกิดว่าใช่ก็ไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะว่าทำไมคุณยังจน เพราะคนรวยเขาไม่ได้มองว่าความล้มเหลวคือจุดจบ แต่มันคือบทเรียน พวกเขากล้าที่จะลอง กล้าที่จะเสี่ยง และพวกเขาก็รู้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่เป็นคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้ใหม่ ข้อ8คุณทำงานเพื่อเงินแทนที่จะให้เงินทำงานแทนคุณ คนจนทำงานแลกเงิน ส่วนคนรวยใช้เงินสร้างเงิน คนส่วนใหญ่ถูกสอนให้หางานดีๆ เพื่อที่จะได้เงินเยอะๆ แล้วก็หวังให้มีเงินพอใช้ไปวันๆ หรือว่าเก็บเงินรอเกษียณ แต่คุณรู้ไหมคะว่าถ้าคุณต้องทำงานเพื่อเงินตลอดชีวิต คุณจะไม่มีวันรวย คนรวยเขาเข้าใจนะคะว่าเงินต้องทำงานแทนคุณ พวกเขาลงทุนซื้อหุ้นซื้ออสังหาทำธุรกิจ หรือแม้แต่สร้างระบบที่ทำให้พวกเขามีรายได้โดยที่ไม่ต้องลงแรงตลอดเวลา ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณยังต้องตื่นไปทำงานเพื่อแลกเงิน คุณจะต้องเริ่มคิดได้แล้วนะคะว่านี่มันคือกับดัก ถ้าคุณไม่เริ่มหาทางให้เงินทำงานให้คุณ คุณก็จะต้องทำงานไปจนตาย แล้วก็ไม่มีวันที่จะได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ข้อ9คนจนคิดสั้นแต่คนรวยคิดยาว คุณอาจจะมองเห็นแค่วันนี้แต่คนรวยเขามองไปไกลกว่าคุณค่ะ คนจนมักจะคิดแต่เรื่องระยะสั้นอย่างเช่นวันนี้มีเงินพอใช้ไหมสิ้นเดือนจะรอดไหมปีนี้โบนัสจะออกเท่าไหร่แต่คนรวยเขามองไกลกว่านั้นนะคะพวกเขาวางแผนเป็น5ปี10ปี20ปีพวกเขารู้ว่าความสำเร็จจะต้องใช้เวลาเขาต้องมีการลงทุนต้องมีการลองผิดลองถูกและที่สำคัญก็คือจะต้องมีความอดทนคุณอาจจะเคยเห็นคนที่พยายามสร้างธุรกิจแล้วก็ล้มเลิกภายใน3เดือนเพราะว่ามันไม่เห็นรวยเลยหรือว่าคนที่ลงทุนในหุ้นแค่6เดือนแล้วบอกว่ามันไม่เวิร์กนี่แหละค่ะคือปัญหาของคนที่คิดสั้นจำไว้นะคะว่าความสำเร็จจะต้องใช้เวลาถ้าคุณไม่ได้มีความอดทนคุณก็จะไม่มีวันรวยได้ข้อ10คุณปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามยถากรรมแทนที่จะออกแบบมันเองนะคะฟังให้ดีๆนะคะไม่มีใครจะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้นอกจากตัวคุณเอง คนจนมักจะรอไม่ว่าจะเป็นรอโอกาสรอเงินเดือนขึ้นรอให้เศรษฐกิจดีรอให้ดวงดีขึ้นกว่านี้แล้วก็บ่นว่าชีวิตมันไม่แฟร์แต่ในขณะที่คนรวยค่ะเขาไม่ได้รออะไรทั้งนั้นพวกเขาลงมือทำวางแผนแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองตลอดเวลาลองถามตัวเองดูนะคะว่าถ้าฉันไม่ทำอะไรเลยชีวิตของฉันจะเป็นยังไงในอีก10ปีข้างหน้าถ้าคำตอบของคุณบอกว่ามันก็คงเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละนั่นคือสัญญาณที่บอกว่าคุณจะต้องเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เลยนะคะไม่อย่างนั้นคุณจะไม่มีวันได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการข้อ11คุณยังไม่รู้ว่าการเป็นคนดีไม่ได้ช่วยให้คุณรวยนะคะคุณอาจจะถูกสอนมาว่าเป็นคนดีแล้วจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่โลกแห่งความเป็นจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นลองมองไปรอบๆตัวดูนะคะคนที่ซื่อสัตย์ขยันประหยัดอดทนบางคนยังจนอยู่เลยค่ะแต่คนที่ฉลาดใช้โอกาสใช้จังหวะกลับรวยขึ้นแบบเรื่อยๆนี่ไม่ได้บอกให้คุณเป็นคนเลวนะคะแต่อย่าคิดว่าแค่เป็นคนดีแล้วโลกจะตอบแทนคุณเพราะโลกนี้ไม่ได้ยุติธรรมขนาดนั้นคุณจะต้องเป็นคนฉลาดบวกกับเป็นคนดีด้วยถ้าคุณดีอย่างเดียวแต่ไม่ได้มีความฉลาดทางการเงิน
คุณก็จะถูกระบบกลืนกินและก็ต้องทำงานแบบงกๆไปจนตายถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่าหวังว่าความดีจะทำให้คุณรวยนะคะแต่จงเรียนรู้วิธีในการหาเงินและก็ทำให้ตัวเองมีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นข้อ12คุณให้ความสำคัญกับความพยายามมากกว่าผลลัพธ์คนจนชอบบอกว่าก็ฉันพยายามแล้วแต่คนรวยสนใจแค่ว่าแล้วผลลัพธ์มันคืออะไรลองคิดดูนะคะถ้าคุณพยายามทำธุรกิจแต่ไม่มีลูกค้าคุณจะบอกว่าฉันพยายามแล้วก็จบแบบนั้นเหรอคะหรือว่าคุณจะหาทางทำให้มันเวิร์กถ้าเกิดว่าคุณพยายามเก็บเงินแต่สุดท้ายก็ใช้หมดคุณจะบอกว่าก็ฉันตั้งใจเก็บแล้วหรือว่าคุณจะเปลี่ยนวิธีคิดทางการเงินของตัวเองคะโลกนี้ไม่ได้สนใจว่าคุณพยายามแค่ไหนมีแต่ผลลัพธ์เท่านั้นที่วัดค่าของคุณได้จงอย่าหลอกตัวเองว่าการพยายามคือคำตอบเพราะว่ามันไม่เวิร์กคุณจะต้องหาวิธีใหม่อย่าจมปลักอยู่กับวิธีเดิมๆแล้วหวังว่ามันจะเปลี่ยนไปข้อ13คุณยังไม่รู้วิธีในการใช้หนี้ให้เป็นคนจนเป็นหนี้เพื่อใช้จ่ายส่วนคนรวยเป็นหนี้เพื่อสร้างรายได้ถ้าตอนนี้คุณเป็นหนี้นะคะลองดูให้ดีว่าหนี้ของคุณคือหนี้ที่ดีหรือว่าหนี้เลวหนี้ดีก็คือหนี้ที่ทำให้คุณมีเงินมากขึ้นอย่างเช่นกู้เงินมาลงทุนหรือว่าเปิดธุรกิจส่วนหนี้เลวคือหนี้ที่ทำให้คุณจนลงอย่างเช่นกู้เงินมาซื้อรถหรือว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่หรืออาจจะเที่ยวแบบบ้าคลั่งถ้าอยากจะหลุดพ้นจากความจนจงเริ่มต้นด้วยการหยุดสร้างหนี้เลวแล้วก็เรียนรู้วิธีในการใช้หนี้ดีให้เป็นประโยชน์ข้อ14คุณคิดว่าเดี๋ยวค่อยทำแต่สุดท้ายคุณก็ไม่ได้ทำจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเก็บเงินเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลงทุนนี่คือคำพูดที่ฆ่าความสำเร็จของคุณไปแล้วหลายสิบปีเลยนะคะคนจนชอบผัดวันประกันพรุ่งแต่คนรวยเขาลงมือทำทันทีคุณเคยไหมคะที่มีไอเดียดีๆเยอะมากแต่ก็ไม่ได้เริ่มสักทีจนสุดท้ายมีคนอื่นทำแล้วก็รวยไปก่อนคุณเคยคิดที่อยากจะลงทุนแต่มัวแต่รอจังหวะที่ใช่จนสุดท้ายโอกาสมันก็ผ่านไปจำไว้นะคะว่าเวลาคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดและมันก็ไม่รอใครด้วยถ้าคุณยังใช้ชีวิตแบบเดี๋ยวค่อยทำอีก5 ปีข้างหน้าคุณจะเสียใจที่ไม่ได้เริ่มตั้งแต่วันนั้นข้อ15คุณไม่รู้ว่าเงินเยอะไม่สำคัญเท่ากับเงินงอกเองได้คนจนคิดว่าถ้าฉันหาเงินได้เยอะฉันจะรวยแต่จริงๆแล้วนะคะรายได้เยอะไม่ได้แปลว่าคุณจะรวยถ้าคุณไม่ได้มีระบบจัดการการเงินที่ดีลองดูตัวอย่างนะคะคนที่ได้เงินเดือนหลักแสนแต่ใช้จ่ายเดือนละ100,000 กว่าบาทยังไงก็ไม่มีวันรวยแต่คนที่มีเงินเดือนปานกลางค่ะแต่มีแผนการเงินสามารถลงทุนให้งอกเงยได้พวกเขาก็มีโอกาสรวยมากกว่าถ้าคุณยังคิดว่าขอแค่หาเงินให้เยอะขึ้นแล้วชีวิตจะดีขึ้นเองคุณคิดผิดนะคะสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือสร้างระบบที่ทำเงินของคุณให้งอกเงยเองได้อย่างเช่นการลงทุนในหุ้นอสังหาหรือว่าสร้างธุรกิจที่สร้างรายได้แบบอัตโนมัตินะคะคุณเคยสังเกตไหมคะว่าคนรวยเขาบริหารเวลายังไงพวกเขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเรียนรู้พัฒนาตัวเองหาทางสร้างรายได้ใหม่ๆและก็ลงทุนกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเขาก้าวหน้าแต่คนจนล่ะทำอะไรครับวันๆไล่ดูแต่คลิป TikTok ที่ไร้สาระเล่นเกมทั้งวันโดยที่ไม่ได้มีเป้าหมายไถฟีดไปเรื่อยๆแล้วก็มาบ่นว่าไม่มีเวลาฟังไว้ให้ดีนะคะเวลาคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของคุณถ้าคุณเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระทุกวันคุณก็จะจนตลอดไปคนที่รวยขึ้นเขาใช้เวลาว่างไปกับอะไรบ้างล่ะคะเขาอ่านหนังสือเขาเรียนรู้เขาลงทุนเขาสร้างธุรกิจและก็ทำสิ่งที่มีคุณค่าไม่ใช่ว่าเสียเวลาไปกับความบันเทิงที่แบบไร้ขีดจำกัดข้อ17คุณใช้เงินตามอารมณ์แทนที่จะใช้เงินตามแผนเคยไหมคะที่ได้เงินเดือนมาไม่ทันไรเงินก็หายไปหมดเพราะอะไรคะเพราะว่าคุณใช้เงินตามอารมณ์นั่นเองอย่างเห็นของลดราคาก็ซื้อแบบอยากซื้อเฉยๆหรือว่าอยากได้มือถือใหม่ก็ซื้อโดยที่ไม่ได้คิดถึงผลกระทบระยะยาวถ้ารู้สึกเครียดก็ใช้เงินแก้ปัญหาทางอารมณ์นี่แหละค่ะเหตุผลที่คุณไม่มีเงินเก็บไม่มีเงินลงทุนและก็ไม่มีวันรวยขึ้นจำไว้นะว่าคนรวยเขาไม่ได้ใช้เงินตามอารมณ์พวกเขามีแผนการเงินที่ชัดเจนพวกเขาใช้เงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่ของเล่นถ้าอยากรวยขึ้น
จงเริ่มต้นจากการมีวินัยทางการเงินและก็เลิกใช้เงินตามใจตัวเองนะคะ ข้อ 18 คุณอยากจะได้ผลลัพธ์เร็วแต่ไม่อยากจะลงแรงแบบจริงจังนี่คือปัญหาใหญ่ของคนจนที่อยากรวยเร็วแต่ไม่อยากทำอะไรเลยอยากมีรายได้เสริมแต่ขี้เกียจหาความรู้อยากลงทุนแต่ไม่ศึกษาอะไรเลยอยากสำเร็จแต่ไม่อยากเหนื่อยขอโทษนะโลกใบนี้ไม่มีทางลัดค่ะทุกความสำเร็จจะต้องใช้เวลาจะต้องใช้ความพยายามและก็จะต้องใช้ความอดทน ข้อ 19 คุณเลือกอยู่ในคอมฟอร์ตโซนแทนที่จะออกไปเผชิญโลกกว้างทำไมคุณถึงยังจนอยู่คะนั่นก็เพราะว่าคุณสบายเกินไปนั่นเอง คุณไม่กล้าที่จะออกจากงานประจำคุณไม่กล้าที่จะเริ่มธุรกิจ คุณไม่กล้าที่จะลงทุน และคุณก็กลัว คุณกลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวความล้มเหลว กลัวเสียงวิพากษ์วิจารณ์ กลัวว่ามันไม่เวิร์กแล้วเป็นยังไงล่ะคะ คุณก็เลยต้องอยู่ในจุดเดิมไปตลอดชีวิต ฟังให้ดีนะคะ ถ้าคุณอยากรวย คุณจะต้องกล้าออกจากคอมฟอร์ตโซน กล้าทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำ กล้าลงทุนแม้ว่าจะมีความเสี่ยง กล้าเผชิญหน้ากับความล้มเหลวแล้วก็เรียนรู้จากมัน ข้อ 20 คุณยังไม่เชื่อว่าตัวเองมีสิทธิ์รวย ถ้าคุณยังไม่เชื่อว่าคุณสามารถรวยได้ คุณก็จะไม่มีวันรวย นั่นก็เพราะว่าสิ่งที่คุณคิดก็จะส่งผลต่อทุกการกระทำของคุณค่ะ ถ้าคุณคิดว่าฉันไม่มีวันรวย คุณก็จะไม่มีวันลงมือทำ ถ้าคุณคิดว่าฉันไม่มีโอกาส คุณก็จะมองไม่เห็นโอกาสที่อยู่รอบตัว ถ้าคุณคิดว่าคนอย่างฉันไม่คู่ควรกับความสำเร็จ คุณก็จะทำลายตัวเองโดยไม่รู้ตัว คนรวยเขาไม่ได้มีต้นทุนดีกว่าคุณทุกคนนะคะ บางคนเริ่มจากศูนย์เหมือนกัน แต่พวกเขาเชื่อว่าตัวพวกเขาทำได้ และก็ลงมือทำ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อว่าตัวเองจะรวยได้ ทุกอย่างก็จบเช่นกันค่ะ จำไว้นะคะว่าถ้าคุณยังจนแสดงว่ามีบางอย่างที่คุณต้องเปลี่ยน จงหยุดหาข้ออ้าง แล้วก็เริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้